นี่มาไกลๆนี่มาดิเบิ้ลเครื่องหน่อยบึ้นอะไรจะแรงขนาดนั้น แล้วเรียบร้อย รถคว่ำหมดแล้วเนี่ยพ่อยังไม่ได้ไปเลยทำไม1 2 3เย้ว้าวเย้รถขี่มาเลย รถ รถแกะหนูน่ะแกะหนูมาเลย แกะเองเด็กแกะได้ไหมไปไหนมานี่ตรง อืม นี่ โอ้รถบินนะคุณบิน บินกับอะไรอีก คุณบิน อะไรอีก รถ รถ รถสินะคุณแม่แกะหน่อยสิวะไม่แกะอีกอ่ะแกะได้สิ เดี๋ยวก่อน ว่า ใช่ ปะแกะรถหน่อยน่ะ นี่อะไร บิน นี่อะไร รถ เนี่ย รถต่อว้าวรถไม่บิน นี่วัดได้เลยบิน รถสีล่ะ รถสีอะไรกับสีอะไร สี ฮะ เขียว สีส้ม นี่นะ นี่อะไร สีอะตัว ด นี่นะรถตั้ง เชื่อไปมันเลย1 2 3รถดิฟ รถข้ามอ่ะ คว่ำเลยครับคว่ำ1 2 3มาเร็ว1 2ไปสไลด์ด้วยยังรอเลย1 2เนี่ยเอาหัวชนกันเลยนี่ไปนู่นแล้ว1 2โอ้โหหลายรอบเลยมาดิฟโชว์ด้วย1 2ไปมาตรงนี้มาไกลๆนี่มาดิเบิ้ลเครื่องหน่อยบึ้นอะไรจะแรงขนาดนั้น รถเรียบร้อย รถคว่ำหมดแล้วเนี่ยพ่อยังไม่ได้ไปเลยทำไม1 2 3เย้ ว้าวไม่เป็นล้มอ่ะ พอสโอ้โหชนแรงมานี่เนี่ยหลอกเลยเห็นปะ แม่เรา มาถอยมาตรงนี้มาเริ่มจากเส้นตรงนี้มาเอาวางไว้ ว่า คันนี้สีส้ม เนี่ย เป็นออดี้นะ รถข้ามอ่ะ เอาวางเลยเอาเลยตรงนี้มา1 2 3เย้พอชนะ มาเนี่ย 1 2 3ไปเลยเย้โหเข้าพร้อมกันปะนี่นะดีใจหน่อยเย้มาตรงนี้ก่อนมาไหนมานี่เร็ว เนี่ย เลยแข่งกันอีก1 2 3เย้โอ้โหชนไม่เข้าเลยเดี๋ยวนี่มาดูทำไมมีเกิดมาเดิม1 2 3ยืนชนว่ะเขาต้องเข้าประตูด้วยเนี่ยต้องมีเข้าประตูด้วยเลย1 2โอ้โหพอเข้าก่อนพอชนะเยี่ยม มองไม่เข้า เยี่ยม คือไม่เข้า เข้าอะไรวะเข้ามาก่อนมาเร็วบอกลาเพื่อนหน่อยเร็วมาเร็วโอเคครับวันนี้กันก็ขอตัวลาแค่นี้ก่อนนะครับครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยสวัสดีครับ